ก็สวัสดีพ่อพี่น้องเบิดสุขูสุกคนคือเก่านะครับผมมาพอกันยามมื้อแลงอีกแล้วกับอีสานเพิ่นๆครับผมมากินข้าวแลงนำกันคือเก่ามื้อนี้กินตำบักหุ่งกับทอดขาไก่พี่น้องน่องไก่สองน่องเด้สองน่องแต่ว่ามันเหี่ยวทอดแล้วสุกนี่มาตำบักหุ่งใส่บักถั่วแซ่บๆพี่น้องมาลุยนำกันเด้อครับผมอืมแซ่บอยู่พี่น้องมาเด้อครับผมแซ่บอยู่ครับเป็นจั่งใดน่องไก่ทอดน่องไก่โอ้น้อยอยู่ตัวล่ะน่องไก่นี่เฮ้ยมีแต่บักเขียเล่น อืมตำบักหุ่งใส่บักถั่วพี่น้อง
หน่องไก่คือมันเนี่ยหน่องไก่มันโอ้ตัวน้องไก่กรอบๆเลยเนาะเดี๋ยวนี้ก็อิ่มแล้วพี่น้องบัดมื้อนี้ก็อิ่มแล้วครับผมก็ขอฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับผมในช่องอีสานเบิ่นๆช่องน้อยๆช่องนี้นะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องคลิปหน้าจังพอกันใหม่ครับผม
สวัสดีครับคลิปหน้าจะพอกันไหมครับผม